ตอนนี้เรื่องของสภาพอากาศนี่ทีมข่าวพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจับตาดูพายุขนุนนะคะจากการคาดการณ์พบว่าพายุลูกนี้เนี่ยยังมีโอกาสพัฒนาไปถึงระดับไต้ฝุ่นได้ด้วยนะคะไปติดตามเรื่องนี้ในจับตาเตือนภัยเลยค่ะสวัสดีครับกลับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์พายุหนึ่งลูกตอนนี้ที่มีชื่อว่าขนุนนะครับพายุลูกนี้แน่นอนหลายคนให้ความสนใจเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีทิศทางเคลื่อนที่มาใกล้เมืองไทยของเรานะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับส่วนนี้คือพายุขนุนนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้พัฒนาความรุนแรงนะครับจากdepressionกลายเป็นโซนร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้มีทิศทางเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าจะพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่องมีการดูดลมหนาวลงมาด้วยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวในทะเลค่อนข้างนานนะครับจึงสามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมสูงสุดได้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่1ทีนี้ก็ต้องมาดูปัจจัยอีกทีนะครับว่าจะสามารถกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่1ได้จริงหรือไม่ช่วงวันที่15-16ครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่สู่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับก่อนที่จะอ่อนกำลังลงdepressionและมีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเข้าสู่เวียดนามผ่านลาวแล้วก็ไปจอดอยู่ที่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับการจอดอยู่ตรงนี้ก็จะอ่อนกำลังกลายเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่ลงมาพร้อมกับพายุก็คือความหนาวเย็นนะครับมาดูดกลืนความชื้นออกไปจึงทำให้พายุลูกนี้ไม่สามารถที่จะกลายเป็นพายุที่มีความรุนแรงได้มากนักนะครับหลังจากขึ้นที่ขึ้นฝั่งนี่คือในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนครับค่อนข้างโล่งทีเดียวฝนนั้นเน้นตกบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนี่คือช่วงบ่ายๆนะครับกลุ่มฝนยังคงโล่งๆนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับหลังจากนั้นในช่วงเย็นจะสังเกตว่าเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างหนาตานะครับบริเวณทางตอนบนของเวียดนามนี่คือพายุนะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงก็สลายตัวไปดังนั้นพายุลูกนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรงแต่ก็ไม่ต้องตกใจมากนักนะครับเพราะอย่างที่บอกหลังจากขึ้นฝั่งก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังครับใครที่จะเดินเรืออาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยเพราะว่าในระหว่างที่พายุมีการพัฒนาความระลมก็จะมีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่แรงขึ้นนะครับดังนั้นคลื่นโดยเฉพาะอันดามันตอนบนถึงตอนกลางคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนี่คือภาพรวมจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ